เป็นนายกที่โคตรขี้คร้าดตกหลุมรักเรือดำน้ำขนาดน่าลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่สภาเมื่อมิวดาที่ว่าลึกลับยังไม่สู้เลยที่รักอยากจะรู้ซื้อมาทำไมเหรอมึงซื้อมาทำไม